hottest actress performance ผลงานนักแสดงกัวอยู่ซินชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ My wife has run away from home again หรือภรรยาหนีออกจากบ้านอีกแล้วนักแสดงคือกัวหยุยชินและเลยี่เฮาเรื่องย่อก็คือเหวินรวนยี่สาวบ้านนอกธรรมดากับฟู่ถิงเซินทายาทเศรษฐีได้แต่งงานกันอย่างไม่คาดคิดเหวินรวนวี่ชายหนุ่มผู้ไร้เดียงสาและเรียบง่ายกับลูกชายมหาเศรษฐีเริ่มต้นชีวิตสมรสที่วุ่นวายด้วยความเข้าใจผิดต่างๆนานาทั้งสองจึงค่อยๆห่างเหินกันฟู่ถิงเซินจึงค้นพบว่าผู้หญิงที่เขาตามหามานานหลายปีแท้จริงแล้วคือภรรยาบ้านนอกที่เขาไม่ชอบหลังจากรู้ความจริงฟู่ถิงเซินจึงออกเดินทางไกลเพื่อทวงคืนเธอเริ่มถัดไปกด subscribe ก่อนคลิปนี้จะหายไป CK Series Addict ช่องรวมนักแสดงซีรีส์แนะนำเพื่อ FC โดยเฉพาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันค่ะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ CEO Daddy You've Got the Wrong Mommy หรือพ่อคะแม่ผิดคนแล้วนักแสดงคือกัวหยู่ชิงและสัวหมิงเรื่องย่อก็คือก่อนไปเรียนต่อต่างประเทศเฉิงซื่อเหนียนเคยมีความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนกับซื่อเป่ยหยวน6 ปีต่อมาเฉิงซื่อเหนียนกลับไปจีนพร้อมลูกชายและได้เป็นเลขานุการของซื่อเป่ยหยวนแต่กลับพบว่าเขามีคู่มั่นอยู่แล้วหลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบเฉิงซื่อเหนียนจึงตัดสินใจให้ซื่อเป่ยหยวนอยู่กับเธอแต่กลับพบว่าคู่มั่นของซื่อเป่ยหยวนไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเฉียวรั่วอันเพื่อนสนิทของเธอที่ปลอมตัวเป็นเธอเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ A rich family's adorable child gets a daddy to pamper his mommy หรือลูกสาวสุดน่ารักของครอบครัวเศรษฐีได้พ่อมาดูแลแม่ของเขานักแสดงคือกัวยุยชินและโจยุยเฟยเรื่องย่อก็คือ6 ปีก่อนเซิ่งเซี่ยทายาทตระกูลเซิ่งถูกแม่เลี้ยงใส่ร้ายหลังจากคบหากันคืนเดียวเธอให้กำเนิดลูกแฝดชายหญิงและถูกโกหกว่าตายไปแล้วขณะหลบหนีการแต่งงานแบบคลุมถุงชนเธอได้พบกับเด็กๆในสวนสาธารณะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกับพระเอกเด็กๆเชื่อมโยงทั้งสองเข้าด้วยกันซึ่งเซี่ยยอมรับพระเอกที่แซงทำเป็นยากจนและทั้งสองก็แต่งงานกันอย่างรวดเร็วซึ่งเซี่ยต้องเผชิญกับการบีบบังคับจากเก๋อเกอและความเข้าใจผิดมากมายซึ่งเซี่ยจึงหลบหนีออกมาได้อย่างชาญฉลาดความเข้าใจผิดของพระเอกต่อซึ่งเซี่ยยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งความจริงหลายอย่างถูกเปิดเผยสร้อยคอการทดสอบตัวตนและวังวนแห่งอารมณ์อันซับซ้อนในที่สุดปริศนาของการทดสอบความเป็นพ่อก็คลี่คลายความจริงก็ถูกเปิดเผยและซึ่งเซี่ยก็คือนางเอกจากเมื่อหลายปีก่อนจริงๆพระเอกและนางเอกปกป้องความรักของพวกเขาเปิดโปงแผนการร้ายและครอบครัวทั้ง4ก็กลับมารวมกันอีกครั้งพร้อมแบ่งปันความสุขเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Locking Up the Spring Night หรือคืนฤดูใบไม้ผลินักแสดงคือกัวยุยซินและเจิงอี้ถงเรื่องย่อก็คือชาติที่แล้วซูชิงหยูเพิ่งรู้ตอนใกล้ตายว่าลูกพี่ลูกน้องของเธอมีลูกกับสามีแล้วลูกพี่ลูกน้องที่ปกติระมัดระวังตัวดีกลับเป็นลูกสาวของพ่อและป้าส่วนแม่ถูกป้าและลูกสาวฆ่าตายลูกพี่ลูกน้องได้เปิดเผยท่าแท้ของเธอแล้วชาตินี้เธอได้กลับมาเกิดใหม่เธอจะฉีกหน้ากากเสแสร้งของลูกพี่ลูกน้องเปิดโปงคำโกหกและลงโทษผู้ที่ทำผิดต่อเธอในชาติก่อนด้วยเลือดเนื้อเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Billion Glory หรือเกียรติยศอันทรงเกียรตินักแสดงคือกัวหยู่ชินและเซิงอีถงเรื่องย่อก็คือในอดีตชาติเฉินเจ้าบุตรสาวโดยชอบธรรมของตระกูลเฉินได้แต่งงานกับลู่หมิงเฉิงบุตรชายคนที่2ของตระกูลขณะที่เฉินเฉียนเชียนบุตรสาวนอกสมรสได้แต่งงานกับลู่หมิงสู้รัชทายาทโดยชอบธรรมของตระกูลอย่างไรก็ตามรัชทายาทโดยชอบธรรมเสียชีวิตจากการถูกวางยาพิษในสนามรบ3 เดือนหลังจากแต่งงานและลู่หมิงเฉิงก็กลายเป็นรัชทายาทโดยชอบธรรมคนใหม่
เฉินเฉียนเฉียนไม่ยอมรับเฉินเจ้าเจ้าพี่สาวของเธอให้เป็นภรรยาของรัชทายาทโดยชอบธรรมจึงสังหารเธอในงานศพกลับมาเกิดใหม่ทั้งสองถูกบังคับให้เปลี่ยนคู่ครองด้วยความเกลียดชังและความทรงจำในอดีตเฉินเจ้าเจ้าค่อยๆควบคุมโชคชะตาของตนเองเธอเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของลู่หมิงเฉิงพระเอกได้สำเร็จก่อนจากนั้นจึงร่วมมือกับเขาเพื่อเปิดเผยลู่หมิงฉีบุตรชายคนที่3ที่ถูกหลอกลวงเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Reborn in the 80s A Whirlwind Marriage to a Beijing Socialite หรือเกิดใหม่ในยุค 80 การแต่งงานแบบสายฟ้าแลบกับไฮโซปักกิ่งนักแสดงคือกัวยู่ซินและฝงซือหยวนเรื่องย่อก็คือปายลิงหลงกลับมาเกิดใหม่อย่างไม่คาดคิดในช่วงทศวรรษ 1980 เธอต้องเผชิญกับความยากลำบากในครอบครัวและอาการป่วยหนักของแม่ เธอถูกบังคับให้นัดบอร์ดเพื่อหาเงินผ่าตัดและได้พบกับลู่จิงฉวนหนุ่มหล่อเหลาความรักเบ่งบานระหว่างทั้งคู่แต่ปายลิงหลงกับต้องตกอยู่ในความบาดหมางในครอบครัวถูกบังคับให้เอาชนะป้าและคนอื่นๆท่ามกลางความแค้นและความรักที่เชื่อมโยงกันปายลิงหลงได้ต่อต้านความยุติธรรมในครอบครัวอย่างกล้าหาญขณะที่ความสัมพันธ์ของเธอกับลู่จิงฉวนก็แน่นแฟ้นขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามขณะที่พวกเขากำลังจะแต่งงานกันอาการของแม่ก็ทรุดลงอย่างกระทันหันปายลิงหลงต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบากระหว่างความรักและครอบครัวเธอจะสามารถแก้แค้นและปกป้องคนที่เธอรักในยุคสมัยที่ไม่คุ้นเคยนี้ได้หรือไม่เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Strategy of Beauty and Power หรือกลยุทธ์แห่งความงามและพลังนักแสดงคือกัวอยู่ซิ่นและเชี่ยชุนหยีเรื่องย่อก็คือหันชันคือหญิงสาวที่ถูกบังคับให้เป็นสายลับถูกส่งไปสืบสวนองค์ชายหนิงเย่ฮวยจินผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยช่วยชีวิตเธอไว้ระหว่างการแย่งชิงอำนาจเธอได้รับการปกป้องจากเย่ฮวยจินแต่ถูกเย่กูเฉินบีบบังคับเมื่อสหาแทนพลิกผันเธอได้ค้นพบว่าเย่ฮวยจินคือศัตรูและเย่กูเฉินคือพันธมิตรที่แท้จริงของเธอทั้งสองเอาชนะความเข้าใจผิดและความท้าทายต่างๆจนในที่สุดก็ได้เปิดเผยความจริงร่วมกันทำรงความยุติธรรมและสานสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ After their separation the abstinent CEO became addicted to pursuing her หรือหลังจากแยกทางกัน CEO ผู้ไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นก็ติดเธอนักแสดงคือกัวยู่ชินและหลีเหล่เรื่องย่อก็คืออดีตเทรนเดอร์ชั้นนำของ Wall Street หลังจากถูกละเลยซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลังจากการแต่งงานเพื่อชดใช้หนี้แห่งความกตัญญูตัดสินใจที่จะปล่อยเธอไปแต่พบว่าตัวเองไม่สามารถทิ้งเธอไปได้เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Mid-Autumn Festival That Year หรือเทศกาลไหว้พระจันทร์นักแสดงคือกัวอยู่ชินและโซหมิงเรื่องย่อก็คือ10 ปีก่อนหลินเว่ยบิดาของหลินฉานเสียชีวิตในเหตุเพลิงไหม้ในเทศกาลไหว้พระจันทร์ส่งผลให้หลินฉานต้องพึ่งพาโจฮุยมารดาและต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากหลินฉานเริ่มรู้สึกขุ่นเคืองที่บิดาไม่อยู่ในชีวิตความขุ่นเคืองนี้ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆหลังจากมารดาป่วยเป็นโรคมะเร็งจากการทำงานหนักเกินไปอุบัติเหตุทำให้หลินฉานสามารถย้อนเวลากลับไปในคืนก่อนเทศกาลไหว้พระจันทร์ได้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของมารดาหลินฉานตั้งใจแน่วแน่ที่จะหยุดยั้งบิดาไม่ให้เสี่ยงอันตรายแต่หลังจากได้สัมผัสประสบการณ์มากมายกับบิดาเธอค่อยๆเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของบิดาและในที่สุดก็สามารถปล่อยวางได้ดังนั้นในท้ายที่สุดเมื่อบิดาของเธอตั้งใจที่จะพุ่งทะยานไปสู่ทะเลเพลิงเธอจึงไม่ได้ห้ามปรามบิดาด้วยกำลังเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Flash Marriage Rose หรือการแต่งงานแบบ Flash กับ Rose นักแสดงคือกัวอยู่ชินและหลิวเฮาจุนเรื่องย่อก็คือลู่ปิงเหอเจ้าของร้านเกมอาร์เคดและหยางชุนหลงหญิงสาวชาวชนบทที่หนีออกจากบ้านแต่งงานอย่างเร่งรีบเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเงินขณะที่พวกเขาฝ่าฟันความยากลำบากในยุคนั้นทั้งการถูกเลิกจ้างและการถูกกลั่นแกล้งจากเหล่าอันธพาลท้องถิ่นความรักแท้ของพวกเขาก็ค่อยๆเบ่งบานเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Dream Cloud หรือความฝันแห่งเมฆนักแสดงคือกัวอยู่ชินและจางเถียนจิงเรื่องย่อก็คือหญิงสาวคนหนึ่งติดอยู่ในความฝันและไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้ชายหนุ่มพยายามอย่างหนักเพื่อให้เธอเชื่อใจและช่วยเธอค้นหาความจริงชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ After the Clouds Part The Moon Shines Bright หรือเมื่อเมฆสลายไปพระจันทร์ก็จะส่องแสงนักแสดงคือกัววี่ซินและเฉินเทียนเสี่ยว
เรื่องย่อก็คือ ฉันแต่งงานกับพี่ชายของเพื่อนสนิทด้วยความรักแบบสุดเหวี่ยง จะหาผู้ชายที่คอยใช้เงินกับฉันอย่างบ้าคลั่งหลังแต่งงานได้ที่ไหนกัน เขาตั้งใจจะลงหลักปักฐานและใช้ชีวิตที่ดีกับฉันจริงๆหรอ เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Awesome Winds Mistake หรือความผิดพลาดของสายลมและดูใบไม้ร่วง นักแสดงคือกัวอีซินและอูจูซีเรื่องย่อก็คือซูหยวนซานทิ้งภรรยาและลูกสาวไว้เป็นเหยื่อล่อเพื่อถ่วงเวลาศัตรูซูเฉียนเซ่และมารดาของเธอรอดพ้นจากการถูกทหารข่มขืนอย่างหวุดหวิดแต่ได้รับการช่วยเหลือจากราชาผู้สวมหน้ากากเรื่องราวความรักที่น่าติดตามเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ You'll Love Me When the World Turns Upside Down หรือคุณจะรักฉันเมื่อโลกเปลี่ยนไปนักแสดงคือกัวอู่ชินและเคอร์ฉวนเรื่องย่อก็คือหลังจากเหอหยานประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์หลินเสี่ยวจึงพยายามแก้แค้นแทนเธอส่วนหยู่เกอต้องต่อสู้ระหว่างความรักและความเกลียดชังท่ามกลางการแย่งชิงอำนาจอย่างต่อเนื่องภายในกลุ่มฟันซิงความล้ำในอดีตและความขัดแย้งทางอารมณ์ของพวกเขาถูกเปิดเผยทีละชั้นนำไปสู่ชะตากรรมที่แตกต่างกันของแต่ละคนเมื่อเผชิญหน้ากับความจริงและกฎหมายเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The South Wind does not recognize the people of old หรือลมใต้ไม่รู้จักผู้คนในอดีตนักแสดงคือกัวอยู่ซินและหว่างหนานเรื่องย่อก็คือ 6 ปีก่อนหนานซีและเมืองลี่ฉวนตกหลุมรักกันแต่ด้วยเหตุเพลิงไหม้และความเข้าใจผิดเธอจึงยอมรับคำขอแต่งงานของซูเหยียนเพื่อนของเมืองลี่ฉวนซึ่งยอมเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องเธอเมืองลี่ฉวนเชื่อว่าตนเองถูกทรยศจึงโกรธแค้นและหนีออกจากประเทศ 6 ปีต่อมาเขากลับมาและใช้ธุรกิจที่ได้มาช่วงชิงอำนาจของหนานซีตอบโต้ด้วยการเกี้ยวพาราสีในที่สาธารณะและการบีบบังคับส่วนตัวแต่ก็ไม่อาจปกป้องเธอได้เมื่อเธอตกอยู่ในอันตรายในเวลานี้หนานซีกำลังเลี้ยงดูยูโฮลูกสาวของเธอที่ป่วยเป็นโรคหัวใจเพียงลำพังและดิ้นรนหาเงินมาผ่าตัดเมื่อพวกเขาใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นเมืองลี่ฉวนก็ค้นพบความจริงเกี่ยวกับพ่อแม่ของลูกสาวและความจริงเบื้องหลังการทรยศของเขาค่อยๆเปิดเผยออกมาเขาเปลี่ยนจากการแก้แค้นมาเป็นการปกป้องโดยร่วมมือกับหนานซีเพื่อเผชิญกับความยากลำบากที่เกิดขึ้นจากครอบครัวของหยู่เยียนและภัยคุกคามทางอารมณ์รูปแบบใหม่พร้อมทั้งร่วมกันซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่พังทลายและต่อสู้เพื่อชีวิตของลูกสาวชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ I Miss You So Much หรือคิดถึงเธอนักแสดงคือกัวอยู่ซินและเหลียงซือเหวยเรื่องย่อก็คือเฉินเหนียนและลู่จิงเสวียนนายน้อยแห่งตระกูลลู่เคยเป็นคู่รักกันมาตั้งแต่เด็กและตกหลุมรักกันเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ทันใดนั้นลู่ชายแท้ๆของตระกูลลู่ก็ปรากฏตัวขึ้นลู่จิงเสวียนจึงถูกไล่ออกจากบ้านทั้งสองสัญญากันว่าเฉินเหนียนจะไปหาเขาที่หลังวันรุ่งขึ้นเฉินเหนียนได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเธอกลัวว่าลู่จิงเสวียนจะทนไม่ไหวจึงขอให้พ่อดูแลเขาแต่พ่อของเธอซึ่งเป็นคนโลภมากจ้างคนมาทำร้ายลู่จิงเสวียนและโกหกว่าเฉินเหนียนเปลี่ยนใจแล้วลู่จิงเสวียนเห็นเฉินเหนียนจากไปกับคุณชายแท้ๆของตระกูลลู่หัวใจสลายหลังจากหายจากอาการป่วยเฉินเหนียนก็ตามหาเขาอย่างไร้ผล5 ปีต่อมาลู่จิงเสวียนซึ่งปัจจุบันเป็นเศรษฐีพันล้านกลับมาทั้งสองแก้ไขความเข้าใจผิดของพวกเขาและกลายเป็นคู่หลักกันในที่สุดเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Poor White Hair หรือผมขาวผู้น่าสงสารนักแสดงคือกู้หยู่ซินและเหลยอี้เฮ่าเรื่องย่อก็คือเจียวเจียวและกู่ชิงหวินมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแต่หลี่ไคหยวนผู้ทรยศกลับใส่ร้ายกู่ชิงหวินทำให้เขาถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมเพื่อแก้แค้นเจียวเจียวจึงปลอมตัวเป็นเย่ไฉเหรินอย่างเด็ดเดี่ยวและเข้าไปในวังในฮาเร็มอันแสนทรยศเธอใช้สติปัญญาอันเฉียบแหลมเพื่อจัดการความขัดแย้งอย่างชาญฉลาดและเปิดโปงอาชญากรรมของทุกคนที่เกี่ยวข้อง
หลังจากความยากลำบากและอุปสรรคมากมาย เธอและกู่ชิงหวินร่วมมือกันทั้งภายในและภายนอก จนสามารถโค่นล้มการปกครองของหลี่ไคหยวนได้สำเร็จ ในท้ายที่สุด เจียวเจียวก็ขึ้นครองราชย์พร้อมสาบานว่าจะให้ประชาชนทั้งแผ่นดิน มีชีวิตที่รุ่งเรืองและสงบสุข ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ I promise you a life of joy and sorrow หรือฉันสัญญากับคุณว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุข นักแสดงคือกัวหยู่ซินและมาเซียวหยูเรื่องย่อก็คือฟู่หันชวนผู้ครอบครองร่างกายอย่างอันหายากกำลังเผชิญกับชีวิตที่แขวนอยู่บนเส้นได้ทว่าในห้วงแห่งความสิ้นหวังเขาได้พบกับซือเย่อนักศึกษาธรรมดายากจนข้นแค้นผู้ซึ่งมีร่างกายหยินเพียงหนึ่งเดียวในโลกผู้ซึ่งกลายเป็นความหวังเดียวในการมีชีวิตรอดของเขาเพื่อยืดอายุไขฟู่หันชวนจึงละทิ้งทุกสิ่งและแต่งงานกับเธอเมื่อเวลาผ่านไปเขาพบว่าตัวเองหลงรักเธออย่างสุดหัวใจอย่างไรก็ตามการเยียวยาตนเองต้องแลกมาด้วยชีวิตของซือเย่อฟู่หันชวนต้องเผชิญกับทางเลือกอันโหดร้ายระหว่างความรักและการเอาชีวิตรอดทรมานด้วยความสับสนวุ่นวายภายในไม่สามารถหลีกหนีจากวังวนแห่งอารมณ์ได้เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Enchanting Wedding Colors หรือสีสันงานแต่งงานอันน่าหลงไหลนักแสดงคือกัวหยู่ซินและเซินเฮาหนานเรื่องย่อก็คือซูหนิงถูกไล่ออกหลังจากคำสารภาพกับลู่ฉือซือล้มเหลวคืนนั้นเธอเมาและเผลอหลับไปกับเขาเธอพยายามหนีแต่ถูกมัดและพาตัวกลับมาซูหนิงปฏิเสธคำขอแต่งงานของลู่ฉือซืออย่างเด็ดขาดแต่สุดท้ายก็แต่งงานกับเขาอยู่ดีลู่ฉือซือเดินทางไปทำธุรกิจต่างประเทศขณะที่ซูหนิงใช้เวลากลางคืนปาร์ตี้ที่ประเทศจีนทันใดนั้นเขาก็กลับมาก่อนเวลาและจับตัวเธอได้คาหนังคาเขาที่โรงแรมเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ If you're infatuated please tell me หรือหากคุณสนใจกรุณาแจ้งให้เราทราบด้วยนักแสดงคือกัวอยู่ชินและวังไขมู่เรื่องย่อก็คือหลินเฉียนผู้ได้รับยกย่องว่าเป็นสาวสังคมชั้นสูงที่สุดในเมืองหลวงถูกจัดแจงให้แต่งงานกับฟู่หยู่ชวนเธอปฏิบัติตามหน้าที่ของภรรยาอย่างเคร่งครัดแต่เขากลับไม่เห็นคุณค่าของเธอในความทรงจำของฟู่หยู่ชวนเธอดูจืดชืดไร้ชีวิตชีวาและแตกต่างจากผู้หญิงสมัยก่อนอย่างสิ้นเชิงต่อมาเธอยื่นใบหย่าให้เขาและจู่ๆผู้หญิงที่เคยน่าเบื่อก็กลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือมู่ลี่เฉอหรือมู่ลี่เสอนักแสดงคือโกหยู่ชินและหลิวหยู่ฮ่างเรื่องย่อก็คือเพื่อหาเงินช่วยผ่าตัดคุณยายหลี่ซิงสาวงามวัยเรียนจึงตัดสินใจทำงานพาร์ทไทม์ออนไลน์เป็นแฟนสาวที่ออกแบบเองหลี่ซิงบังเอิญได้พบกับโหลชงเพลย์บอยชื่อดังจากชนชั้นสูงของปักกิ่งเบื้องหลังชื่อเสียงของโหลชงที่เป็นเด็กเกเรมาตั้งแต่เกิดชอบเย้ายวนและบังคับผู้อื่นคือความรักใคร่ลึกซึ้งที่ซ่อนเร้นมานานหลายปีหลี่ซิงจึงยอมก้าวเข้าไปในกรงทองของเขาเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ A Spring Day Slight Intoxication หรือความมึนเมาในฤดูใบไม้ผลินักแสดงคือกัวยู่ชินและเจิงเจิ้งหยางเรื่องย่อก็คือวันที่ฟู่ชิงอินผิดหวังในตัวซ่งจื่อเหยียนอย่างที่สุดนางจึงได้ไปหาซ่งเจิ้งหน้าร้านน้ำชาฟู่ชิงอินถามขึ้นว่าคุณซ่งคุณอยากแต่งงานกับฉันจริงหรือซ่งเจิ้งตอบว่าคุณฟู่การแต่งงานไม่ใช่เกมการมีทะเบียนสมรสหมายถึงการได้ใช้ชีวิตร่วมกันตลอดชีวิตในวันที่ทั้งคู่จดทะเบียนสมรสฟู่ชิงอินได้รับคำทำนายอันเป็นมงคลยิ่งเพียงแวบเดียวในชีวิตนี้เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปนับแต่นั้นมาซ่งเจิ้งก็รักฟู่ชิงอินอย่างสุดหัวใจเรื่องแท็กไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Back to the 80s Growing Old Together หรือย้อนวัย 80 ก้าวสู่วัยชราไปด้วยกันนักแสดงคือกัวอุ๋ยชินและซูกวินเฮอเรื่องย่อก็คือชาติที่แล้วหลิงหยูเคยหลงรักลู่เจ๋าเหยียนแต่กลับแต่งงานกับลู่ชินหนิงโดยไม่ได้ตั้งใจชาตินี้เจ้าเหยียนและชินหนิงได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งและแลกตัวเจ้าสาวชาติที่แล้วลู่เจ๋าเหยียนแต่งงานกับกวงเย่แม้จะถูกเยาะเย้ยว่าล้มเหลวในการไต่เต้าทางสังคมแต่กลับร่ำรวยและมีความสุขขณะที่น้องสาวของเธอลู่ฉินหนิงแต่งงานกับหลิงเย่อในชุดแต่งงานอันหรูหราแต่กลับกลายเป็นม่ายก่อนที่เทียนแต่งงานจะดับลงความแตกต่างอย่างมหาศาลในสถานการณ์ทำให้ลู่ฉินหนิงคลุ้มคลั่งลากลู่เจ๋าเหยียนลงสู่ห้วงเหวแห่งความตายทว่าโชคชะตากลับนำพาทั้งคู่กลับคืนสู่คืนก่อนวันแต่งงานลู่ฉินหนิงใช้เล่ห์เหลี่ยมเก่าๆลักพาตัวกงเว่ไป
แต่กลับไม่ทันสังเกตเห็นประกายเย็นชาในแววตาของลู่เจาเหยียนเธอคราวนี้เธอไม่เพียงแต่ปกป้องชีวิตของหลิงเย่อเท่านั้นแต่ยังทำให้พี่สาวจอมวางแผนของเธอได้เห็นความสุขของตนเองอีกด้วยเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ A capitalist daughter who empties her family fortune and goes to the army to fight her husband หรือลูกสาวนายทุนที่สละทรัพย์สมบัติของครอบครัวและเข้ากองทัพเพื่อตามหาสามีของเธอนักแสดงคือกัวยี่ซินและหลิวยี่หางเรื่องย่อก็คือเธอเป็นลูกสาวนายทุนจากเซี่ยงไฮ้ที่หลังจากข้ามภพมาอยู่ในหนังสือเธอถูกพ่อและแม่เลี้ยงผู้ชั่วร้ายวางแผนร้ายเพื่อแย่งชิงมรดกของเธอเพื่อตามหาสามีทหารเธอจึงเปิดใช้งานมิติของจี้หยกเธอแบกรับทรัพย์สมบัติมากมายเธอจึงเดินทางไปยังเกาะแห่งหนึ่งใช้ทักษะการแพทย์ของบรรพบุรุษช่วยเหลือชาวบ้านแต่กลับได้พบกับนายทหารหัวหลิงโจผู้เย็นชาซึ่งเข้าใจเธอผิดโดยไม่คาดคิดเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Failed attempt to win over the cold-hearted Prime Minister apologizing for his forgiveness หรือความพยายามที่ล้มเหลวในการเอาชนะใจนายกผู้เย็นชาขอโทษสำหรับการให้อภัยของเขานักแสดงคือโก้อือชินและหลิวเซวนเฉิงเรื่องย่อก็คือหญิงสาวถูกระบบกวาดล้างหลังจากล้มเหลวในการเอาชนะใจนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา3 ปีโดยไม่คาดฝันเธอได้กลับมาเกิดใหม่และพยายามเอาชนะใจเขาในปีที่2เขาตัดสินใจเปลี่ยนเป้าหมายและไล่ตามนายพลหนุ่มแทนเธอแยกตัวออกจากนายกรัฐมนตรีอย่างเด็ดขาดทุ่มเทความพยายามทั้งหมดไปที่การเอาชนะใจนายพลที่ชื่นชมเธออย่างไรก็ตามเธอไม่คาดคิดว่านายกรัฐมนตรีจะปลุกจิตสำนึกที่แท้จริงของเขาและเริ่มพันธนาการเธอแย่งชิงความรักของเธอนี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้อันดุเดือดแห่งการแข่งขันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ I am just an insignificant mortal หรือฉันเกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ต่ำต้อยนักแสดงคือกัวอีชินและหวงเฮาเหวินเรื่องย่อก็คือเซินจูอิงวัย16 ปีตกหลุมรักฟู่ซื่อจั่วหนุ่มเสื้อเชิ้ตสีขาวตั้งแต่แรกเห็น8 ปีต่อมาความรักของเธอถูกปกปิดไว้ด้วยโอกาสที่พลาดไปหลายครั้งพวกเขาพบกันอีกครั้งในนัดบอร์ดและเมื่ออายุ26 ปีพวกเขาก็แต่งงานกันอย่างรวดเร็วจนกระทั่งฤดูใบไม้ผลิของปีที่11ฟู่ซื่อจั่วจึงได้เห็นจดหมายรักที่รอคอยมานานถึง5 ปีเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Spring Tree and Clouds หรือต้นไม้กับเมฆในฤดูใบไม้ผลินักแสดงคือกัวหยี่ชินและยูหลุนหาวเรื่องย่อก็คือหยุนหนวนหนวนแอบชอบหนุ่มหล่อประจำโรงเรียนเซินเจียชูเพื่อพิสูจน์ตัวเองเธอจึงพนันกับหนุ่มรองบ่อนเพื่อตามหาความรักของเขาเธอสนิทกับเซินเจียชูในช่วงฝึกซ้อมตอนเช้าตรู่และหลังจากการพบกันโดยไม่คาดคิดเธอพบว่าเขาจำเธอได้เพราะความดื้อรั้นของเธอในการเล่นบาสเกตบอลทั้งสองเอาชนะความเข้าใจผิดและแสร้งทำเป็นคู่รักกันและในที่สุดก็สามารถคลี่คลายปัญหาทั้งหมดได้หลังจากคว้าแชมป์เซินเจียชูสารภาพถึงความรักครั้งก่อนและในที่สุดทั้งสองก็กลายเป็นคู่รักกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Bringing Home the Nation's Husband หรือพาสามีกลับบ้านนักแสดงคือกัวยู่ชินและหวังเฮาเจินเรื่องย่อก็คือเฉียวอันหาวและลู่จิ้นเหนียนแต่งงานปลอมๆกันเนื่องจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ของฉุยเจียมู่ปกปิดความรู้สึกที่มีต่อกันต่อมาทั้งคู่ได้เข้าร่วมทีมถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยกันหลังจากผ่านความเข้าใจผิดการปกป้องและการเปิดเผยความลับในอดีตในที่สุดพวกเขาก็เอาชนะอุปสรรคยืนยันความรู้สึกของตัวเองและได้จดทะเบียนสมรสนำไปสู่จุดจบที่มีความสุขเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Summer of Fendra หรือฤดูร้อนแห่งเฟนดรานักแสดงคือกัวยุ้ยซินและหลิวเซียวชูเรื่องย่อก็คือป่ายชิงเหมยช่างภาพอิสระถูกบังคับให้มั่นกับโจซึ่งอันผู้ซึ่งกำหนดกฎ3 ข้อและรู้สึกว่าเธอไม่น่าสนใจโจซึ่งอันปลอบใจเธอด้วยท่าทางเล็กๆน้อยเช่นถือรองเท้าให้เธอและชงน้ำตาลใส่แดงแต่เธอเข้าใจผิดว่าความอดทนของเขาคือการขัดความรักอันเนื่องมาจากบาดแผลในอดีตของครอบครัวจึงตัดสินใจถอนมั่นหลังจากแยกทางและผ่านเรื่องราวพลิกผันมากมาย
เธอก้าวออกมาจากอดีตด้วยความรักอันลึกซึ้งของโจซึ่งอันและความอบอุ่นของครอบครัวและในที่สุดก็ยอมรับความรักที่ทุ่มเทนี้เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Flash Marriage Dr. Gu Hurst Celibate and Rich หรือ Dr. Gu เขาเป็นโสดและรวย นักแสดงคือกัวยี่ซินและจางลี่เหรินเรื่องย่อก็คือเจียงมู่เหยียนเป็นหมอหนุ่มอนาคตไกลที่พ่อของเธอกำลังจะให้เธอแต่งงานกับชายที่อายุมากกว่ามากเพื่อปลดหนี้พนันเพื่อนสนิทของเธอจึงเสนอให้เธอแต่งงานกับลุงของเธอดร.กู้หุยจิงแทนเขาเป็นหนุ่มรูปงามเป็นแพทย์ที่ประสบความสำเร็จและเป็นทายาทของกลุ่มบริษัทกูฟาร์มาซูติคอลส์หลังจากแต่งงานแบบฉาบฉวยและแทบจะไม่ได้เจอกันเลยกูหุยจิงเดินทางไปทำธุรกิจที่สหรัฐอเมริกาเป็นเวลานานทิ้งเจียงมู่เหยียนไว้กับกุญแจวิลล่าเงินทุนไม่จำกัดและคำสัญญาว่าจะกลับมาเมื่อเขากลับมาอีกครั้งในอีก1 ปีต่อมาทั้งคู่ได้พบกันอีกครั้งแต่กลับจำกันไม่ได้พวกเขาพัฒนาความสัมพันธ์แบบพี่เลี้ยงและลูกศิษย์ที่เคารพซึ่งกันและกันขณะเดียวกันก็พยายามหาคู่ครองของตัวเองให้เจอในที่สุดโดยไม่รู้ว่าทั้งคู่แต่งงานกันแล้วหลังจากความเข้าใจผิดและการระบุตัวตนที่ผิดพลาดต่อคู่สมรสของพวกเขาหลายครั้งพวกเขาสาบานว่าจะหย่าร้างท่ามกลางความรู้สึกที่เพิ่มขึ้นพวกเขาจะหาความจริงได้ในที่สุดก่อนที่จะเซ็นเอกสารหย่าร้างหรือไม่เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ It's her fault for being too good at acting cute หรือเป็นความผิดของเธอเองที่ทำตัวน่ารักเกินไปนักแสดงคือกัวหยู่ซินและหลิวหยู่หังเรื่องย่อก็คือความเต็มใจของเจียงเซียนที่จะเข้าข้างหลิมหยวนโจทำให้เธอกลายเป็นตัวตลกของเมืองทันใดนั้นทุกคนก็คิดว่าเจียงเซียนจะไม่แต่งงานกับใครนอกจากหลินหยวนโจพวกเขากลับพบว่าเธอกำลังใช้หลินหยวนโจเป็นแค่ตัวแทนเธอไม่ได้รักใครเลยแม้แต่น้อยแถมยังต้องการหลบหนีในทางกลับกันหลินหยวนโจกลับเปลี่ยนจากคนไร้ค่าที่ไม่เข้าใจความรักกลายเป็นคนที่ตกหลุมรักเจียงเซียนอย่างแท้จริงสุดท้ายเขาก็คลุมคลั่งและผูกมัดเธอไว้ข้างกายอ้อนวอนให้เธอรักเขาเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ In the Midsummer of August หรือท่ามกลางฤดูร้อนเดือนสิงหาคมนักแสดงคือกัวยู่ชินและหวงเฮาเหวินเรื่องย่อก็คือเจียงหนานชานและเหอเป่ยเจิ้งกลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากห่างกัน8 ปีเธอกลายเป็นหมอฟันที่เย็นชาและเก็บตัวในขณะที่เขานำรักใหม่มาสู่การนัดหมายจนกระทั่งการนัดบอร์ดที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียทำให้เกิดความเข้าใจผิดเธอในที่สุดก็คลี่คลายความขัดแย้งภายในใจได้ปรากฏว่า8 ปีที่ผ่านมาเป็นเส้นทาง2 ทางเสมอมาเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ We Grow Wildly หรือเติบโตอย่างไม่หยุดยัง้งนักแสดงคือกัวยูซินและไบฟังเวินเรื่องย่อก็คือนักแสดงสาวเจียงหนานผู้ซึ่งหลบหนีความรักจอมปลอมและความล้มเหลวในหน้าที่การงานออกเดินทางสู่ทะเลทรายเพื่อสัมผัสประสบการณ์บทบาทใหม่ที่นั่นเธอได้พบกับลู่เปยวิศวกรผู้แอบติดตามอาชญากรที่ถูกหมายจับท่ามกลางพายุทรายอันตรายเพื่อปกป้องเจียงหนานลู่เปยจึงปลอมตัวและกักตัวเธอไว้ที่ฐานทัพชั่วคราวหลังจากความเข้าใจผิดถูกคลี่คลายทั้งสองถูกบังคับให้แต่งงานปลอมๆเพื่อช่วยภารกิจของพวกเขาท่ามกลางอันตรายพวกเขาพัฒนาความรู้สึกให้กันและกันและในที่สุดก็เยียวยาหัวใจที่แตกสลายของกันและกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Top Scholar His Wife Flipped the Table Again หรือล้มโต๊ะท่านบัณฑิตนักแสดงคือกัวยูชินและเกาหมินรุ่ยเรื่องย่อก็คือเพื่อตอบแทนบุญคุณสำหรับมื้ออาหารเมื่อ3 ปีก่อนฉินหยูบัณฑิตใหม่ที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งได้แต่งงานกับจังฉงเจ้าเล่ห์จอมวายร้ายในหมู่บ้านโดยรอบการแต่งงานครั้งนี้ทำให้เขาต้องพัวพันกับการต่อสู้อันเป็นความตายระหว่างความบาดหมางในครอบครัวและราชสำนักฉินหยูผู้ดูอ่อนโยนกลับเป็นเพียงเบี้ยตัวหนึ่งที่คอยสืบหาการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับการบรรเทาภัยพิบัติจังฉงผู้ดุดันและกล้าหาญเพื่อปกป้องน้องสาวเธอจึงใช้ไหวพริบและเอาชนะลุงจอมบงการของเธอทั้งคู่ร่วมมือกันเพื่อประโยชน์ของประชาชน
เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Blossoming Thorns หรือดอกหนามบาน นักแสดงคือกัวยู่ชิน และหลิวยู่หัง เรื่องย่อก็คือ เรื่องราวของทนายความช่วยเหลือทางกฎหมาย ฟางหยวน ผู้คนพบความจริงเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศเด็ก ระหว่างการสืบสวน คดีทำร้ายร่างกายสามีของเจ้าดี้ เรื่องราวที่นำเสนอการเดินทางของสวีอ้าย เด็กสาวจากครอบครัวที่ใช้ความรุนแรง จากการห่างเหินสู่การเป็นพยานอย่างกล้าหาญ โดยผ่านความช่วยเหลือทางกฎหมายและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของสตรี สารคดีนี้จะเปิดเผยปัญหาทางสังคม เช่น ความรุนแรงในครอบครัวและการล่วงละเมิดทางเพศ และใช้เทคนิคระทึกขวัญเพื่อนำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับการดำเนินงานของระบบความช่วยเหลือทางกฎหมายของประเทศ